สวัสดีทุกคนทางช่องนะคะวันนี้เนี่ยฟิล์มมารีวิวบูเบนD1นะคะตัวนี้จะเป็น EDC Flashlight นะคะที่ค่อนข้างน่าสนใจนะคะตัวนี้อยู่ที่ 1,100 ลูเมนนะคะราคาหน้าเว็บนะคะอยู่ที่ประมาณ 1,000 ต้นๆไม่เกิน 1,400-1,500 นะโดยประมาณนั้นหลังจากที่มันเซลล์เราลงมาแล้วนะคะกล่องเขาก็จะมาในรูปแบบสีฟ้าสีขาวในโทนของฉบับของบูเบนนะคะตัวนี้ราคาค่อนข้างที่จะประหยัดแล้วก็อาจจะมีความน่าสนใจอยู่เล็กน้อยนะคะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะก็มีข้อดีข้อเสียนะคะในการใช้งานของตัวนี้นะคะโหมดหลักๆของเขาจะมีอยู่6โหมดมีโหมด High Medium Low Moon Stop แล้วก็ SOS ด้วยนะคะระยะแสงก็เกือบ150 เมตรนะคะเป็นแสงแนวฟัดไลท์นะคะเป็นแนวกระจายเนาะแต่ก็เราก็ยังเห็นว่าหลอด Cree XPL HI ตัวนี้เนี่ยมันมีสปอตตรงกลางด้วยมันก็มีความคมของหลอดมันเป็นเสน่ห์ของหลอดนี้อยู่แล้วเนาะนะคะมันมีแบบมีทั้งสปิลทั้งสปอตนะคะสำหรับเจ้าตัว XPL HI นะคะเราจะเจอไฟฉายที่อยู่ในห่อตัวนี้นะคะแล้วก็นะคะก็จะมีเป็น US นี่เป็นเคเบิลนะคะเคเบิลที่เป็นหน้าตาลักษณะนี้นะคะหมายความว่าสามารถที่จะใช้แทน power bank ได้นะคะหรือว่าเป็น output ได้ก็คือเราต่อจากเจ้าตัวแบตเตอรี่นะคะไม่ใช่ตัวไฟฉายนะสำหรับเจ้าตัวนี้มันออกแบบมานะคะไม่มี USB ข้างนอกนะคะ no have USB outside เนาะนะคะแต่ว่าคือฐานแบตเตอรี่ที่เขาให้มาเดี๋ยวต้องลอกไอ้เจ้าตัวนี้ออกก่อนนะคะฐานที่เขาให้มานะคะมันจะเป็นแบบ USB อย่างนี้นะคะตัวนี้จะเป็น Type C นะคะซึ่งตัวนี้ความจุอยู่ที่ 3,400 มิลลิแอมป์นะคะในความที่มันเป็นข้อดีของแบตเตอรี่นะคะที่เป็น USB ซึ่งหมายความว่าสมมุติว่าเราไปเดินป่าหรือว่าออกไป outdoor นะคะเราสามารถที่จะหาแผงโซลาร์เซลล์อะไรก็ได้นะคะเพื่อต่อนะคะชาร์จเท่ากับเจ้าตัวไฟฉายหรือว่าแบตเตอรี่ก็ได้นะคะตอนกรณีที่มันมีพอร์ต USB นะคะส่วนเจ้าตัวนี้นะคะออกแบบมาเพื่อเราให้มันเป็น output นะคะจ่ายไฟฉุกเฉินสมมติว่าเราแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือหมดกระทันหันเราก็สามารถที่จะจ่ายตรงนี้นะคะแต่ว่าจะต้องหาสายนะคะเพื่อชาร์จต่อไปยัง device อีกทีหนึ่งนะคะก็มีสายตัวนี้ให้นะคะก็อุ่นใจนะคะถ้าจำไม่ผิดถ้าเราไปซื้อแยกน่าจะ100 กว่าบาทมั้งน่าจะไม่ผิดนะคะแต่ก็ไม่ได้มีขายเนาะฐานตัวนี้นะคะ input อยู่ที่5 โวลต์ 1 แอมป์นะคะ output อยู่ที่5 โวลต์ 1 แอมป์นะคะก็กำลังเป็นกำลังไฟที่เหมาะสมนะคะตัวหลอดนะคะเป็น Cree XPL HI นะคะแต่ว่าตัวเลนส์นะคะก็ออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับนะคะของค่ายนี้นะคะก็ทำออกมาให้มันมีความแบบกระจายแสงด้วยแล้วคมไม่ได้ลึกมากนะคะคมน่าจะเล็กๆแค่นี้นะคะประมาณนี้ประมาณนึงนะคะแล้วก็มีปุ่มนะคะเป็นไซส์สวิตช์ซึ่งมีตัว W แล้วมี LED ตรงนี้ด้วยนะคะมี LED ที่บ่งบอกสถานะของแบตเตอรี่นะคะเป็นไฟสีน้ำเงินสีแดงอะไรก็ว่าไปนะคะนะคะเดี๋ยวเราจะใส่แบตเตอรี่เข้าไปก่อนและคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งของเจ้าตัวนี้ก็คือเป็น magnetic tail นะคะเพราะฉะนั้นมันสามารถที่จะเป็นแม่เหล็กดูดติดได้นะคะก็ค่อนข้างสะดวกนะสำหรับการที่เราพกพาไปไหนนะคะติดรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ได้นะคะก็เป็นแม่เหล็กแล้วก็รูปทรงเขาก็ออกแบบมาเป็นเซาะลวดลายซึ่งลวดลายแบบนี้ก็พบเห็นได้นะคะในหลายๆรุ่นนะคะก็จับถนัดมือนะคะแล้วก็มีความแบบเวลาที่กริบนะคะมันไม่รู้สึกลื่นอะไรนะคะบีเซลเป็นสแตนเลสนะคะแล้วก็ตัวคลิปหนีบนะคะมันเป็น deep carry คลิปนะคะเป็นแบบ2 ทางนะคะ two way คลิปนะคะค่อนข้างที่จะดีฟมากเลยดีฟไปจนถึงหลอดเลยอะนะคะค่อนข้างที่จะลึกเวลาที่เราใส่เข้าไปในกระเป๋านะคะมันลึกจริงๆนะคะก็แบบสมมติเราใส่กางเกงไปเนี่ยมันลึกแบบคือสำหรับคนที่ชอบเลยนะที่แบบสมมติคนเล่นมีดหรืออะไรเนี่ยอาจจะชอบแบบตัวที่มันพกแล้วมันจิ้มลงไปอย่างนั้นนะคะก็นะคะหน้าตาดูสวยดีสมราคา 1,000 ต้นๆไม่แพงนะคะสำหรับอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ไม่มีอะไรนะคะก็ไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรให้หรือเปล่า
อ๋อมีคู่มือนะคะมีคู่มือแล้วก็ต้องมีมีคู่มือนะคะ user manual นะคะแล้วก็ทำออกมาให้มันดูน่าใช้เนาะตัวกล่องนะคะออกแบบมาก็น่าใช้นะคะจริงๆนะคะมี O-ring สำรอง spare O-ring จำนวน2เส้นนะคะ spare O-ring 2เส้นสายคล้องมือนะคะแลนยาร์ดจำนวน2เส้นจำนวน1เส้นนะคะพูดผิดนะคะเป็นสายไนลอนนะคะแล้วก็มีสกินคำว่าบูเบนด้วยนะคะสายคล้องมือแล้วก็สายที่ท้ายอย่างนี้นี่เองนะคะสวยนะคะส่วนวิธีการที่เราจะใช้งานนะคะก็มาดูสเปคเราก็พูดไปแล้วเนาะคร่าวๆนะคะมาดูตรงหน้ากล่องอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวฟิล์มอาจจะขึ้นรูปให้นะคะในโหมด High นะคะ 1,100 ลูเมนแล้วก็ดรอปแสงลงมาเหลืออยู่ที่400ลูเมน stable นะคะอยู่ที่400ลูเมนนี่ค่อนข้างสว่างนะคะจากที่ไปรีวิวนะคะแล้วก็พอมันดรอปลงมามันก็จะรันไทม์ได้เลยสูงสุด2ชั่วโมงครึ่งนะคะมีเดียมนะคะ300ลูเมนนะคะได้5ชั่วโมงนะคะโหมดโล100ลูเมนได้30ชั่วโมงนะคะโหมดมูนได้5ลูเมนอยู่ที่150ชั่วโมงนะคะแล้วก็นะคะก็โอเคอันนี้ไม่มีอะไรมากเนาะก็จะเรามาดูวิธีการใช้กันก่อนดีกว่านะคะไซส์สวิตช์นะคะเป็นการคอนโทรลแสงนะคะมันจะมีไฟสเตตัสตรงนี้นะคะเป็นการบอกสถานะของแบตเตอรี่เรานะคะกรณีที่เราต้องการล็อกปุ่มกดนะคะล็อกหรือล็อกor unlockนะคะก็เป็นโฟร์คลิกนะคะ1 2 3 4อันนี้ก็คือล็อกแล้วนะคะอันนี้เป็นการปลดล็อกนะคะแล้วก็ถ้าเราเปิดปิดก็ปุ่มเดียวนะคะ one hand กดค้างนะคะเพื่อเป็นการไล่ระดับแสง3 4 5 1 3 4ดับเบิลคลิกเป็นการแบบสโตป SOS นะคะแล้วก็กลับไปแสงปกติกดสามารถที่จะดับเบิลคลิกเทอร์โบได้ดีเนาะตอนไปรีวิวรู้สึกว่ามันไม่ขึ้นนะคะน่าจะเป็นแบตอ่อนด้วยหรือเปล่าประมาณนี้นะคะก็ปิดเปิดกดค้างไล่ดับแสงดับเบิลคลิกเข้าสู่เทอร์โบนะคะดับเบิลคลิกสต็อป SOS แค่นี้แล้วก็กลับไปโหมดปกตินะคะใช้งานง่ายนะคะพันต้นๆนะคะก็ลองชั่งใจดูว่าคือต้องบอกก่อนเนาะไฟฉายแต่ละยี่ห้อนะคะมันแต่ละรุ่นละกันอาจจะมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะคะคุณภาพการผลิตในการใช้งานความชื่นชอบของผู้ใช้งานนะคะแล้วก็ความติดใจในเรื่องของความทนทานการรับประกันหรืออะไรเงี้ยนะคะก็จะเป็นอย่างนั้นไปแต่ถ้าเป็นบูเบนที่เอาฮิ้วมานะคะฟิล์มรับประกันแค่เดือนเดียวเนาะก็คือมันก็จะแบบคือได้ราคาที่แบบว่ามันเหยียดเว็บก็คือเหมือนกันก็คือฟิล์มสั่งจากหน้าเว็บทั้งนี้ถ้าต้องการแบบประกันยาวจริงๆก็ต้องให้ส่งกลับไปเลยค่ะที่หน้าเว็บไซต์เข้าไปดูที่หน้าเว็บไซต์Addressเลยนะคะแต่ถ้าสั่งจากฟิล์มเนี่ยคือปกติเราจะรับประกันของที่แบบเพิ่งออกจากร้านเพิ่งออกจากฟิล์มไม่ใช่ร้านดิเพิ่งออกจากฟิล์มไปนะคะก็จะมีการตรวจเช็คให้หรืออะไรเงี้ยเบื้องต้นนะคะสำหรับบางตัวนะคะถ้ามีปัญหาก็จะมีการแบบคุยตกลงกันเรื่องการแบบส่งคืนสินค้าหรือว่าส่งตัวใหม่ให้อะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าเพื่อความมั่นใจเนาะในระยะเวลา1เดือนนะคะความเสียหายที่เกิดจากตัวไฟฉายก็หมายความว่าเราไม่ไปดัดแปลงไม่ทำตกไม่ไปโดนน้ำเข้าอะไรต่างๆนะคะก็จะมีการสามารถที่จะส่งเคลมโดยปกติทั่วไปไม่มีปัญหาอยู่แล้วเนาะนะคะแล้วก็คำเตือนสำหรับมือใหม่นะคะสำหรับมีมือใหม่หลายท่านนะคะที่ก็เพิ่งเข้าวงการมาด้วยนะคะแบตเตอรี่เราไม่ควรใช้จนหมดเกลี้ยงนะคะก็คือเราใช้เท่าไหร่ออกไปข้างนอกหรือไม่ได้ใช้บ้างครึ่งชั่วโมงนึงกลับบ้านมาให้ชาร์จด้วยนะคะให้มีการชาร์จอย่าให้มันหมดเกลี้ยงอย่าให้มันโอเวอร์ดิชาร์จนะคะโดยเฉพาะแบตเตอรี่ที่เป็น USB แบบนี้นะคะอาจจะไม่ทนนะคะถ้าสมมติว่าคุณใช้แบบหมดสนิทเลยนะคะถ้ามันไม่มีวงจร over discharge นะคะก็เป็นอันตรายก็คืออันนี้ให้คิดเสมอว่า
แบตทุกก้อนเราก็ต้องคอยชาร์จนั่นเองนะคะยกเว้นแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ใช้เลยเก็บไว้หลายเดือน5-6 เดือนขึ้นไปเราอาจจะชาร์จไว้อยู่ที่ประมาณ 3.9 โวลต์ 4.1 โวลต์4.0 โวลต์นะคะเพื่อเก็บรักษายาวๆนะคะแล้วก็ข้อแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะการที่เราเปิดไฟแรงสูงเป็นระยะเวลานานๆนะคะจะคือถ้ามันร้อนแล้วถ้าเป็นตัวไหนที่ไม่มีระบบตัดไฟมันจะมีอันตรายตลอดนะคะมันจะมีแบบเขาเรียกอะไรระยะการใช้งานน่ะมันต้องลดลงแล้วก็หลอดอาจจะหลุดได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ไฟฉายมันมีระบบดรอปดาวลงมาเนี่ยมันก็มีข้อดีของมันแล้วนะคะสำหรับคนที่ใช้แบบไม่ระวังนะคะก็ต้องมีตัวที่มันมีการดรอปแสงลงมาโอเคเรามาดูรีวิวแสงกันเลยนะคะสวัสดีค่ะมาดูบูเบนนะคะบูเบน D1 เนาะ D1 นะคะแล้วก็นะคะมันจะเป็นไฟฉายจะบอกว่าเป็นสูตรไร้ค่าสเปกที่เดิมเนาะมันก็มี10 โคมตรงกลางนิดนึงก็ไม่เชิงเป็นแฟลชไลท์นะก็มันมีคมตรงกลางตามสไตล์ของหลอดCree XPL นะคะอันนี้นะคะก็มันก็เป็นแสงที่ใช้ได้เลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้มุมนี้กัน ระยะนั้นก็ประมาณ100 เมตรมั้งจากตรงนี้นะคะถ้าเรากดดับเบิลคลิกมันจะเป็นการเข้าถึงกดแสงก็ตามนั้นเลยนะคะใช้ได้ทีเดียวโอเคแล้วก็มาดูตรงส่วนที่มันก็เป็นแม่เหล็กด้วยเนาะนี่นะคะด้วยความที่มันเป็นท้ายแม่เหล็กเราสามารถที่จะยึดติดกับนี่วัตถุได้นะคะง่ายเลยนะคะโอเคบูเบน D1 นะคะส่วนเรื่องของความร้อนเนาะพอเราเปิดอย่างเงี้ยมันก็เริ่มอุ่นๆเนาะยังไม่ร้อนมากนะคะอันนี้เรายังเปิดในโหมดแสงสูงสุดกันอยู่นะคะเดี๋ยวเราดูแล้วกันตามสเต็ปนี้ก็ใช้ได้อันนี้ก็คือโหมดสูงสุดแสงก็ stable นะคะก็ค่อนข้างที่จะนิ่งมากๆแล้วก็ไม่ร้อนเลยก็อุ่นๆจับไม่ร้อนนะคะก็ใช้งานได้ดีนะคะระดับนี้น่าจะ stable อยู่ที่ระดับนี้เลยโอเค
เดี๋ยวลองปรับระดับแสงกันอีกทีมันอาจจะมีการดรอปไปแล้วนะคะก็คือถ้าแสงแรงสุดมันจะอยู่ประมาณนี้แต่ถ้ามันดรอปไปก็คือตามที่เราเห็นในแกะข้างๆอยู่นะคะแบบนี้ก็ใช้ได้